คลิปนี้นะครับจะสอนให้ทุกคนเนี่ยเล่นหมากรุกสากลเป็นทันทีนะครับก่อนจะเริ่มเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้หน่อยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปเริ่มกันเลยหมากรุกสากลเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเดียวนะครับคือทำให้คิงฝั่งตรงข้ามตายจะเห็นว่าฝั่งขาวและดำเนี่ยจะมีคิงของแต่ละฝั่งนะครับซึ่งก็คือตัวที่มีไม้กางเขนอยู่บนหัวถ้าฝั่งไหนตายก่อนเนี่ยแพ้นะครับทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าแต่ละตัวเดินยังไงตัวแรกที่เราต้องรู้จักนะครับคือพรภาษาไทยเนี่ยคือเบี้ยนะครับเบี้ยเนี่ยเดินตรงกินเฉียงก้าวแรกที่เดินเนี่ยจะเดิน1ช่องหรือว่า2ช่องก็ได้นะครับส่วนก้าวต่อไปเนี่ยเดินได้แค่ทีละช่องเช่นขาวเดิน E4 เกมหมากรุกเนี่ยจะเดินสลับกันนะครับขาวเดินก่อนแล้วค่อยดำเดินสมมุติขาวเดิน E4 ดำก็อาจจะเดิน E5 ขึ้นมานะครับเบี้ยเดินตรงกินเฉียงนะครับไม่สามารถกินตรงๆได้สมมติว่ามูฟต่อไปเดิน D4 นะครับอันเนี้ยฝั่งดำจะสามารถกินเฉียงเข้ามาได้ครับสมมุติว่าขาวเดิน C3 นะครับดำก็สามารถเลือกที่จะไม่กินก็ได้นะครับสมมติดำอยากเดินก็เดินเข้ามาได้เลยครับขาวก็จะกินไม่ได้ด้วยเพราะมันอยู่ข้างๆมันไม่ได้อยู่เฉียงข้างหน้าและพรที่เคยเดินไปแล้วเช่นพรที่ E4 เนี่ยมูฟต่อไปก็จะเดินได้แค่ทีละก้าวนะครับไม่สามารถเดิน2ก้าวได้แล้วสมมติดำเดินลงมาเรื่อยๆนะครับขาวเดินขึ้นไปดำกินนะครับขาวเดินขึ้นไปและดำเนี่ยเดินพรเข้าสู่เส้นชัยนะครับถ้าสมมติพรเดินเข้าถึงเส้นชัยแล้วเนี่ยพรจะกลายเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับในเกมซึ่งเก่งมากสมมติว่าขาวเดินพรไปที่ F5 เสร็จปุ๊บเนี่ยดำตัดสินใจที่จะเดินพรขึ้นมา2ก้าวนะครับเดินขึ้นมาที่ G5 แบบนี้จะเกิดกฎพิเศษขึ้นนะครับเรียกว่าอองพอซองขาวสามารถกินเฉียงเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งมูฟแบบนี้มือใหม่หลายคนคิดว่าเป็นบั๊กนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นกฎของหมากรุกไอ้กฎข้อนี้มันบอกว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเดินขึ้นมา2ก้าวเนี่ยแล้วมีพรฝั่งเราอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับเราสามารถกินสกัดขาเข้าไปได้ทันทีเลยครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยพรมีค่าคะแนนความเก่งอยู่ที่1คะแนนนะครับตัวต่อไปคือม้านะครับวิธีการเดินของม้าเนี่ยคือเดินเป็นตัว L นะครับให้เรานับไป2ช่องแล้วก็จะเลี้ยวขวาหรือซ้ายก็ได้เช่นสมมุตินับขึ้นไป2ช่องนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายทีนึงม้าก็จะเดินไปได้ครับม้าดำเดินขึ้นมาจะเห็นว่าม้าขาวเนี่ยสามารถเดินได้ทั้งหมด8ช่องนะครับซึ่งจะเป็นคนละสีกับที่เขายืนอยู่ตอนแรกเช่นช่องเนี้ยโดยวิธีการนับเนี่ยก็คือไปทางไหนก็ได้2ช่องนะครับแล้วก็เลี้ยวอีกด้านหนึ่งช่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยม้าสามารถเดินมาตรงที่ E5 ได้นะครับหรืออย่างม้าดำเนี่ยก็ไปตรงไหนก็ได้นะครับ2ช่อง1 2แล้วก็ไปข้างๆอีก1ช่องนะครับแปลว่าม้าดำเนี่ยสามารถเดินมาที่ E4 หรือไม่ก็ G4 ได้นะครับเช่นสมมุติม้าดำเดินมาที่ G4 นะครับจะเห็นว่าม้าขาวเนี่ยกินม้าดำได้พอดีเลยนะครับเพราะว่าม้าขาวเนี่ยนับ1 2แล้วก็ไปอีกด้านช่องหนึ่งนะครับแปลว่าม้าขาวเนี่ยสามารถเดินไปที่ G6 ก็ได้หรือว่าจะกินที่ G4 เลยก็ได้นะครับซึ่งม้าเนี่ยมีค่าความเก่งอยู่ที่3แต้มตัวต่อมาคือบิชอปเนี่ยเดินเฉียงได้ทั้งกระดานนะครับอย่างเช่นขาวเดิน C4 นะครับดำเดิน D6 นะครับจะเห็นว่าบิชอปของ C4 เนี่ยเดินได้ทั้งกระดานเลยนะครับจะไปไหนก็ได้ครับแนวเฉียงสมมติว่าเดินไปที่ E6 นะครับบิชอปดำก็สามารถกินได้ทันทีเลยครับซึ่งค่าความเก่งของบิชอปเนี่ยอยู่ที่3แต้มนะครับเท่ากับม้าตัวต่อมาคือรุกนะครับภาษาไทยคือเรือเนี่ยเดินตรงทั้งกระดานครับเช่นสมมุติว่าขาวเดินนะครับขาวสามารถเดินเรือไปกินเรือได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นแนวตรงดำก็สามารถกินเรือได้เหมือนกันครับเพราะว่าเป็นแนวตรงสมมุติว่าขาวเดินเรือมาที่ E1 นะครับดำเดินมาที่ E8 นะครับขาวก็สามารถกินเข้าไปได้เลยแหละครับซึ่งความเก่งของเรือเนี่ยอยู่ที่5แต้มนะครับตัวต่อมาคือควีนนะครับควีนเนี่ยคือบิชอปผสมกับเรือคือมันเนี่ยสามารถเดินทั้งตรงและเฉียงได้ในตัวเดียวกันนะครับซึ่งเป็นตัวที่เก่งมากสมมติว่าขาวเดินมาที่ F3 นะครับดำเดินมาที่ D4 นะครับจะเห็นนะครับว่าควีนเนี่ยมีช่องให้เดินมากมายเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถเดินทั้งตรงได้แล้วก็เฉียงได้นะครับมันคือบิชอปกับเรือรวมร่างกันนั่นเองครับและค่าความเก่งของควีนเนี่ยอยู่ที่9แต้มนะครับถ้าเสียไปตอนต้นเกมเนี่ยยอมแพ้ได้เลยและตัวสุดท้ายพระเอกของเราคือคิงนะครับตัวนี้ห้ามตายปุ๊บแพ้เลยวิธีการเดินของคิงเนี่ยคิงเดินได้รอบตัว1ช่องนะครับเช่นสามารถเดินไปที่ E3 ได้นะครับซึ่งสถานการณ์นี้เกมจะเสมอทันทีนะครับเพราะว่า2ตัวนี้ไม่มีวันฆ่ากันตายได้เพราะว่าถ้าคิงดำอยู่ใกล้คิงขาวเกินไปเนี่ยขาวจะไม่สามารถเดินเข้าไปที่3ช่องนี้ได้นะครับจะเห็นว่าสิ่งที่ขาวเดินได้เนี่ยห้ามอยู่ในอาณาเขตของคิงดำนะครับซึ่งทำให้เกมนี้เสมอทันทีเพราะยังไงก็จะฆ่ากันไม่ได้
โอเคเรามาดูสถานการณ์จริงกันนะครับว่าเราเล่นกันยังไงจะเห็นว่าสถานการณ์นี้ดำเดินพรขึ้นมา19นะครับและคิงดำเนี่ยอยู่ที่มุม H8 เป้าหมายคือเราต้องทำยังไงก็ได้ครับให้คิงดำตายสิ่งที่ขาวทำได้ตอนนี้ก็คือขาวสามารถเอาพรที่ B3 เนี่ยกิน A4 ได้นะครับเพราะว่าพรเนี่ยเดินตรงกินเฉียงใช่ไหมครับแต่ตาเนี้ยขาวสามารถชนะเกมนี้ได้เลยครับโดยการที่ขาวเนี่ยจะเดินควีนไปที่ E8 นะครับเพื่อจะโจมตีคิงนะครับการที่โจมตีคิงแบบเนี้ยจะเรียกว่าเช็คนะครับซึ่งหากคิงโดนโจมตีแล้วเนี่ยฝ่ายดำเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ให้ป้องกันให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้ควีนขาวกำลังเช็คอยู่ใช่ไหมครับคำถามคือดำป้องกันได้ยังไงบ้างจะเห็นว่าคิงเนี่ยเดินไปไหนไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าคิงเนี่ยเดินรอบตัวได้แค่ช่องเดียวถูกไหมครับคิงไม่สามารถเดินซ้ายได้นะครับเพราะว่าถ้าสมมติเดินซ้ายมาเนี่ยมันก็ยังอยู่ในตาเช็คอยู่ดีควีนก็จะกินเข้าไปแล้วก็ชนะเลยนะครับแต่ตามกฎแล้วเนี่ยคิงจะเดินไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าดำมีแค่ทางเลือกเดียวนะครับคือต้องเอาควีนกินควีนเท่านั้นนะครับเพราะไม่มีทางเลือกอื่นที่จะป้องกันได้เลยควีนก็จะกินควีนเข้ามานะครับจากนั้นเนี่ยเรือเดินตรงได้ทั้งแมปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรือเนี่ยสามารถกินควีนเข้าไปได้เลยนะครับแล้วจะเห็นว่าตาเนี่ยคิงไม่มีทางหนีอีกแล้วแล้วก็ไม่มีตัวอะไรมาป้องกันได้ด้วยแบบนี้เรียกว่าเช็คเมทนะครับซึ่งขาวจะชนะทันทีเรามาดูสถานการณ์นี้กันนะครับตาเนี้ยเป็นตาที่ดำเดินซึ่งเดินปุ๊บจะชนะเลยดำควรเดินอะไรครับดำก็ควรเดินเรือเนี่ยไปเช็คที่ E1 ใช่ไหมครับซึ่งมุมนี้จะเป็นเช็คเมทด้วยเพราะว่าคิงขาวเนี่ยไม่สามารถหนีไปไหนได้เลยนะครับหนีมาที่ H2 ก็ไม่ได้หนีมาที่ F2 ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าพรเนี่ยคุมพื้นที่อยู่ถ้าเดินมาโดนพรกินนะครับแต่ตามกฎคือเดินไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยขาวแพ้เลยนะครับมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ตาขาวเดินจะเห็นว่าคิงดำอยู่ที่มุมนะครับขาวควรเดินอะไรดีครับถึงจะชนะสิ่งที่ขาวควรเดินก็คือเดินม้าไปเช็คที่ C7 นะครับซึ่งจะเป็นเช็คเมทเพราะว่าม้าตัวเนี้ยโจมตีคิงใช่ไหมครับและจะเห็นว่าคิงดำเนี่ยไม่มีทางหนีเลยนะครับคิงดำไม่สามารถหนีมาที่ B8 ได้เพราะว่าม้า D7 เนี่ยคุมอยู่จำได้ไหมครับว่านับ2ช่องนะครับแล้วก็นับขึ้นไปอีกช่องหนึ่งคือตาที่ม้าเดินได้แล้วจะเห็นว่าคิงดำเนี่ยลงมา A7 ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าคิงขาวเนี่ยคุมพื้นที่อยู่ลงมาที่ B7 ก็ไม่ได้นะครับเพราะคิงขาวก็คุมพื้นที่อยู่เหมือนกันทำให้มุมเนี่ยเช็คเมทนะครับดำแพ้ทันทีเราลองมาเล่นจริงกันสักเกมดีกว่าครับขาวเดิน E4 นะครับเพราะว่าพรก้าวแรกเนี่ยสามารถเดิน2ก้าวได้ดำเดิน G5 นะครับมูฟต่อไปขาวเดินม้าไปที่ C3 นะครับเพราะว่านับ2ช่องนะครับแล้วก็นับข้างๆไปช่องหนึ่งทีนี้มูฟต่อไปเนี่ยดำเดินพร F6 นะครับมูฟนี้ขาวชนะทันทีครับขาวสามารถเดินควีนเนี่ยไปที่ H5 ได้นะครับเพื่อเช็คเมทเพราะว่าควีนเนี่ยเดินเฉียงถูกไหมครับแล้วจะเห็นว่าไม่มีตัวไหนเลยนะครับที่สามารถป้องกันแนวเฉียงนี้ได้แถมคิงเนี่ยก็หนีไม่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ดำแพ้ทันทีครับมีกฎหนึ่งที่ต้องรู้นะครับก็คือการเข้าป้อมสมมติว่าขาวเดิน E4 นะครับดำเดิน E5 ขาวเดินม้าขึ้นไปนะครับดำเดินม้าขึ้นมาขาวเดินบิชอปขึ้นไปนะครับดำเดินม้าขึ้นมานะครับตาเนี้ยเป็นตาขาวเดินเราจะเข้าป้อมได้ต่อเมื่อ 1. ระหว่างเรือและคิงต้องไม่มีอะไรขวาง 2. คิงและเรือตัวนั้นยังไม่เคยขยับในเกมนี้ 3. 2 ช่องที่คิงจะขยับไปเนี่ยก็คือ F1 กับ G1 เนี่ยต้องไม่ถูกโจมตีอยู่นะครับส่วนข้อสุดท้ายก็คือข้อ 4 คิงต้องไม่โดนเช็คอยู่นะครับถ้าผ่าน4ข้อนี้จะสามารถเข้าป้อมได้การเข้าป้อมเนี่ยคือการเดินคิงไป2ก้าวไปหาเรือนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคิงมันเดินได้แค่รอบตัวทีละช่องใช่ปะครับแต่การเข้าป้อมเนี่ยเป็นมูฟพิเศษคือเราสามารถเดิน2ก้าวไปหาเรือได้นะครับสมมุติว่าเดินปุ๊บเนี่ยเรือก็จะสลับมาบังคิงแบบนี้นะครับแบบนี้เรียกว่าการเข้าป้อมซึ่งการเข้าป้อมเนี่ยจะเข้าฝั่งไหนก็ได้นะครับมีฝั่งสั้นและฝั่งยาวถ้าฝั่งสั้นเนี่ยเราเรียกว่าคิงไซด์นะครับถ้าฝั่งยาวมี3ช่องเนี่ยเรียกว่าฝั่งควีนไซด์ซึ่งทั้ง2ฝั่งเนี่ยต้องยึดกฎ4ข้อนั้นนะครับถ้าผ่านทั้ง4ข้อนั้นเนี่ยจะเข้าฝั่งไหนก็ได้ครับสมมติว่าอยากเข้าควีนไซด์ก็เดิน2ก้าวไปหาเรือฝั่งยาวนะครับเรือก็จะมาบังแทนแบบนี้สถานการณ์เนี้ยสมมติว่าคิงอยากเข้าป้อมฝั่งควีนไซด์นะครับเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าผิดกฎในข้อที่ว่า2ก้าวที่คิงจะก้าวไปเนี่ยต้องไม่ถูกโจมตีอยู่นะครับแต่ตอนนี้ควีนกำลังโจมตีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคิงไม่สามารถเข้าป้อมด้านควีนไซด์ได้นะครับเพราะว่ากำลังโดนโจมตีอยู่ช่องนี้แต่เข้าคิงไซด์ได้เหมือนเดิมนะครับหรือสถานการณ์นี้นะครับคิงไม่สามารถเข้าป้อมทั้งคิงไซด์และควีนไซด์ได้นะครับเพราะว่ากำลังโดนเช็คอยู่หรือสมมติว่าเดินเรือมา G1 นะครับม้าเดินกลับไป
แล้วเราก็เดินเรือกลับไปนะครับที่เดิมแล้วดำก็เดินมั่วๆมาอันหนึ่งนะครับคิงจะไม่สามารถเข้าป้อมด้านคิงไซด์ได้นะครับเพราะว่าเรือตัวนี้ถูกขยับไปแล้วครั้งหนึ่งในเกมนี้แต่ยังเข้าป้อมฝั่งควีนไซด์ได้ครับเพราะว่ายังไม่ถูกขยับทีนี้เรื่องสุดท้ายครับหมากรุกเนี่ยสามารถเสมอกันได้นะครับซึ่งเสมอที่ควรรู้เนี่ยมีประมาณ4แบบการเสมอเงื่อนไขแรกนะครับเราจะเรียกว่า threefold repetition นะครับผู้ภาษาชาวบ้านก็คือถ้า position ในกระดานมันเกิดขึ้นซ้ำครบ3รอบจะเสมอครับเช่นสมมติขาวเดิน e4 นะครับดำเดิน e5 ขาวเดินคิงขึ้นไปตาหนึ่งนะครับดำเดินคิงขึ้นไปตาหนึ่งจำรูปนี้ไว้นะครับคิงอยู่ตรงนี้ปอนอยู่ตรงนี้นะครับที่เหลือยังไม่เคยเดินอะไรตาต่อไปขาวเดินคิงขึ้นไปซ้ายบนนะครับตาต่อไปดำเดินไหนก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยขาวเดินคิงกลับมาที่เดิมครับดำเดินคิงกลับไปที่เดิมจะเห็นว่าเนี้ยภาพเดิมเลยใช่ไหมครับอันนี้เกิดครั้งที่2แล้วต่อไปขาวเดินคิงไปขวาบนบ้างนะครับดำเดินคิงมาจากนั้นเนี่ยขาวเดินกลับไปที่เดิมนะครับและดำเนี่ยก็เดินกลับไปที่เดิมครับเกมนี้เสมอทันทีครับเพราะว่าภาพเนี้ยที่ผมให้จำเมื่อกี้มันเกิดขึ้นครบ3ครั้งแล้วซึ่งจริงมันจะมีรายละเอียดยิบย่อยอีกนะครับพวกสิทธิ์ในการคัสเซิลสิทธิ์ของการออมพอซองนะครับที่กินพรตัดขาซึ่งโน้ตพวกนั้นมันยิบย่อยครับจำไว้ว่าถ้าเดินซ้ำโพซิชันเดิม3ครั้งเสมอเบื้องต้นก็พอแล้วล่ะครับกฎข้อที่2ที่จะเสมอได้นะครับถ้าแต่ละฝั่งเนี่ยเดินกันไปเกิน50 move แล้วโดยที่ไม่มีการกินเลยและไม่มีการเดินพรเลยเนี่ยเสมอทันทีนะครับเช่นสมมติว่าเดินมั่วๆเลยนะครับเนี่ยอย่างเดินพรอย่างเงี้ยไม่นับนะครับเพราะว่าเป็นการเดินพรสมมติดำเดินมาขึ้นมาอันนี้นับ1นะครับขาวเดินมานับ2นะครับดำเดินมานับ3บิชอปเดินนับ4นะครับสมมติว่าพรเดินขึ้นมาเนี่ยนับใหม่เลยนะครับเป็น0ใหม่เพราะว่าเกิดการเดินพรเกิดขึ้นสมมติว่าเดินบิชอปขึ้นมานะครับอันนี้นับ1นะครับม้าเดินขึ้นมานับ2นะครับบิชอปเดินนับ3นะครับม้าเดินลงไปนับ4บิชอปลงมานับ5นะครับม้าเดินมานับ6นะครับคือถ้าไม่มีการกินและพรก็ไม่ได้เดินฝั่งละ50รวมครบ100เนี่ยเสมอทันทีนะครับสมมติว่านับมาแล้ว99นะครับแต่ตาเนี้ยบิชอปดันกินม้าอันนี้นับใหม่เลยนะครับกฎข้อที่3นะครับก็คือสเตลเมทเนี่ยได้พูดง่ายๆก็คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่มีตาเดินแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้โดนเช็คด้วยแบบนี้เสมอนะครับหรือที่เขาชอบพูดกันว่าอับนั่นแหละครับเช่นสมมุติตาเนี้ยควีนเดินไปที่ F6 นะครับอันนี้เสมอทันทีนะครับเพราะจะเห็นว่าคิงดำเนี่ยเดินไปไหนไม่ได้เลยนะครับแนวนี้ควีนคุมแนวนี้ควีนก็คุมไว้นะครับคิงเดินไปไหนไม่ได้เลยครับแต่ก็ไม่ได้โดนเช็คสมมติสถานการณ์นี้นะครับสมมติว่าขาวกินเข้าไปนะครับดำเดินพรขึ้นมาเช็คนะครับทีเนี้ยคิงกินเข้าไปนะครับแบบนี้เสมอเลยครับเพราะว่าจะเห็นว่าคิงดำเนี่ยเดินอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ได้โดนเช็คอยู่เพราะฉะนั้นระวังกันด้วยนะครับและเสมอแบบสุดท้ายนะครับก็คือ insufficient material นะครับแปลภาษาไทยก็คือด้วย material ที่มีเนี่ยเราเช็คเมทเขาไม่ได้นะครับเดินยังไงก็ไม่ชนะนะครับเพราะว่าคิงเนี่ยจะหนีได้ตลอดเช่นถ้าเหลือคิงทั้งคู่เนี่ยนะครับอันนี้เสมอคิงกับม้าเนี่ยไม่พอนะครับคิงกับบิชอปอย่างเงี้ยไม่พอนะครับแบบนี้เสมอทันทีก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเล่นหมากรุกสากลนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับอยากให้คนไทยมาเล่นกันเยอะๆนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้หน่อยนะครับไปเริ่มเล่นหมากรุกกันได้เลยครับ